เนี่ยพี่ชื่อเก่งกาจนะครับรัตนาฤทธิกุลอยู่ที่บริษัทเปียกระยองออฟโรดในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาด้านเทคนิคคอยดูแลทีมงานดีแล้วก็ดูในเรื่องเทคนิคภายในโรงงานเป็นลักษณะงานในแผ่นขึ้นรูปซะส่วนใหญ่นะฮะเป็นงานพับขึ้นรูปซึ่งมันเป็นงานที่ต้องมีการคำนวณที่ละเอียดอ่อนค่อนข้างมากเพื่อที่จะให้เหล็กที่ต้องมาพับขึ้นรูปเข้าอยู่ในรูปทรงที่เราต้องการและขนาดและตำแหน่งที่ถูกต้องที่จะไปประกอบกับรถแต่ละรุ่นเป็นหลักเลยครับ90% นี่คือส่งออกฮะส่งออกไปทางต่างประเทศนะฮะหลายประเทศทั่วโลกเลยก็จะเป็นลักษณะของรถยนต์โฟร์วิวตอนนี้เรากำลังเริ่มไปทำเรื่องของรถที่เป็นใช้งานทั่วไปภายในเมืองรถออนโรดทั่วไปอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงให้กับตัวรถเพราะบ้านเราเนี่ยยังระบบการจัดการของกฎหมายสัตว์เลี้ยงนะฮะวัวสุนัขเยอะมากมันโอกาสที่จะชนแล้วความเสียหายเกิดขึ้นกับตัวรถเนี่ยจนชนิดว่ารถวิ่งไปไม่ได้เลยเนี่ยสูงเลยมองตลาดตรงนี้ไว้ด้วยจุดเริ่มต้นเบื้องต้นนะฮะเราก็จะต้องมีรถต้นแบบเนี่ยรถสักรุ่นหนึ่งนะฮะในรถหนึ่งรุ่นเนี่ยเราก็จะต้องเอามาถอดตัวอุปกรณ์ที่ติดรถออกเช่นกันชนหรือจะเป็นบันไดข้างของรถหรืออาจจะเป็นบันไดหลังกันชนหลังของรถออกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะดีไซน์ในรูปแบบใหม่เข้าไปเพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงให้กับตัวรถโดยเราอาศัยใช้งานที่เป็นโลหะแผ่นเป็นหลักนะฮะกับโลหะที่เป็นงานท่อเป็นหลักวิธีการก็คือเราจะต้องออกแบบนะฮะให้เข้ากับรูปรถให้มากที่สุดให้ดูแล้วสวยงามแข็งแรงทีนี้เนี่ยการออกแบบเนี่ยมันมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เรื่องของโปรแกรมคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยในการเขียนแบบถ้าเราไม่มีถุงพวกนี้ทำปัญหาที่เราเจอมากที่สุดก็คือซ้ายและขวาจะไม่เท่ากับการออกแบบนะฮะมันจะทำให้มีปัญหาว่าซ้ายกับขวาเนี่ยคุณจะทำไงให้มันเท่ากันถ้าคุณไม่เอาออกมาจากคอมพิวเตอร์สมัยนี้เนี่ยโปรแกรมมันสามารถที่จะลิงก์เข้าไปจนถึงขั้นว่าผมจะตัดเลเซอร์นะฮะสั่งให้เลเซอร์ตัดตามแบบที่เราต้องการได้ทุกอย่างซึ่งมันทำให้สะดวกและก็ง่ายในการทำงานความแม่นยำสูงมากจุดแข็งของเราก็คือระบบที่เราทำอยู่ตอนนี้เป็นระบบที่สมัยใหม่เอากันง่ายๆนะฮะจะรองรับระบบสมัยใหม่ได้หมดเพราะว่าต่างประเทศเวลาเขาส่งงานมาเนี่ยเขาจะส่งระบบนี้เข้ามาถ้าเราไม่มีตรงนี้แล้วเราจะทำงานเขาได้ยังไงใช่ไหมฮะเราต้องรองรับเขาด้วยเพราะว่าต่างประเทศเขาไม่ได้เหมือนบ้านเราเขาเดินนำหน้าเราไปมากกว่าถ้าเราไม่มีโปรแกรมพวกนี้แล้วเราจะทำงานกับเขายังไงใช่ไหมฮะเราก็จำเป็นที่จะต้องทำถึงยากมันก็ต้องทำปัญหาใหญ่ก็อยู่ที่งานประกอบแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าจะประกอบยากหรือประกอบง่ายอยู่ที่คนเขียนทำงานในซอฟต์แวร์ถ้าเขาทำงานในซอฟต์แวร์ถูกต้องงานประกอบก็จะไม่ยากเพราะนั้นเนี่ยซอฟต์แวร์เนี่ยเป็นหัวใจในการทำงานมากที่สุดถ้าไม่มีซอฟต์แวร์นี้ทำงานแทบไม่ได้เลยจะช้ามากแล้วสุดท้ายก็จะไปมีปัญหาถึงขั้นว่างานในโปรเซสการผลิตเนี่ยจะมีปัญหาตลอดเลยมันจะทำให้จบงานได้ลำบากเสียเวลาเสียแรงงานแล้วก็สุดท้ายก็จะลงไปที่ผลประกอบการขาดทุนตอนนี้กำลังมีเรื่องงานระดับที่
เริ่มทำอลูมิเนียมได้เราก็จะได้เปรียบในด้านการตลาดก็คือน้ำหนักเบาลงนะเพราะว่ากันชนเหล็กแต่ละตัวน้ำหนักมันมาก5-60 กิโลขึ้นไปน้ำหนักเยอะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้สรุปเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยดีที่สุดถ้าคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะเอาเทคโนโลยีพวกนี้มาใช้ได้งานมันจะออกมาดีทีเดียวเลยความผิดพลาดก็จะน้อยมันจะลดต้นทุนได้ทุกอย่างเลยเหมือนอย่างสมมติว่าคุณจะทำต้นแบบขึ้นมาคันนึงเนี่ยต้นแบบขึ้นมาถ้าคุณไม่มีเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องมานั่งตัดกระดาษเอากระดาษไปทาบเหล็กเอาเหล็กไปไล่ตัดเสร็จคุณต้องมาแปลงกว่าจะได้แบบที่แน่นอนนะซึ่งสมัยนี้มันไม่ใช่เหมือนเมื่อก่อนคุณเขียนแค่ลงไปในแคปนะฮะในซอฟต์แวร์เขียนแบบตรงนี้นะฮะคุณสามารถที่จะแปลงไฟล์มาแล้วสั่งตัดออกมาได้เลยก็จะออกมาเป็นขนาดที่ตรงทุกอย่างอย่างเก่งก็เอามาแก้ไขจุดเหลื่อมล้ำนิดๆหน่อยๆซึ่งมันง่ายกว่ากันเยอะมันก็ทำให้ต้นทุนและเวลาหดหายไปแบบมากกว่าครึ่งเลย